แรกก่อนยากไหมใครว่ายากยกใครว่าง่ายเดินออกจากห้องก่อนไม่รู้แล้วทำไงดีใช่ไหม ไม่ยากไม่ง่าย ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายวันนี้โจทย์ของทุกคนผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินมันคือเรื่องว่าเราไปคุยกับเขายังไงเข้าใจมากกว่าใช่ไหมครับคุณอ่านคุยบางคนก็ไม่เอาแต่ทำไมบางคนคุยกับคนไม่มีตังค์ทำไมเขาเอาคนที่ไม่มีตังค์จะทำธุรกิจไปซ้ำไปแต่ทำไมเขายอมสมัครกับคนที่เขามีตังค์แต่ไปคุยแล้วทำไมเขาไม่สมัครมันต่างกันที่ว่าวันนี้เราเอาตรงไหนของพี่อไปคุยกับเขาวันนี้ถ้าพี่เอาตัวเงินรายได้ไปคุยก่อนแน่นอนพี่โดนสวนกลับได้เท่าไหร่แล้วล่ะทำไปกี่เดือนถูกไหมครับพี่เอาตำแหน่งไปคุยต่อกี่เดือนแล้วล่ะขึ้นตำแหน่งหรือยังขึ้นแล้วเหรอแล้วทำไมยังช้าอยู่ถูกไหมครับมันจะเป็นคำถามฉันใดฉันนั้นตลอดเลยก็ฉันเพิ่งจะเลิกก็ฉันเอาของเขามาบอกก่อนว่ามันได้แบบนี้มันจะก้อไปเยอะจนมันเป็นคำว่าไอ้นี่แถนี่หว่าใช่ไหมครับงั้นเปลี่ยนครับอย่าคุยแบบนั้นเลยธุรกิจเราเนี่ยเรากำลังบอกให้เขารู้ว่ามันคุ้มยังไงนะฮะเหมือนเมื่อผมคุยกับพี่หนึ่งคนผมบอกว่าวันนี้พี่ครับสิ่งที่ผมกำลังบอกพี่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีแต่มันเป็นสิ่งที่พี่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วและตัวผมเองก็ต้องใช้เหมือนกันถามว่าทำไมจำเป็นต้องใช้ก็เพราะเราทุกคนมันมีรายจ่ายมีใครไม่ใช้จ่ายบ้างครับเหมือนกันแล้วผมพี่ใช้จ่ายไหมครับวันนี้พี่ใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยกี่หมื่นบาทแล้วได้คืนไปกี่บาทถามเขาแบบนี้พี่กับผมใช้จ่ายเหมือนกันไหมครับพี่ตอบว่าไม่เหมือนแน่นอนเพราะเราอาจจะใช้มากกว่าเขาอาจจะน้อยกว่าหรือเขาอาจจะมากกว่าเราใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราทำเดียวแล้วต่างกับคนอื่นก็คือทุกครั้งเราใช้จ่ายเราได้คืนไงถูกไหมครับเราอาจจะใช้จ่ายเพียงแค่5 point 10 point แต่ไบนารี่ของพยคือ50ซ้าย50ขวาจ่าย500นั่นหมายความว่าเราต้องใช้ถึง100 point ไหมครับแล้วแบ่งครึ่งให้เรา50ซ้าย50ขวาถึงจ่ายต่างใช่เราต้องใช้ถึง100 point ไหมครับตรงนี้ไม่ใช่เนาะฉะนั้นคนอื่นเขาใช้ให้นึกถึงบัตรเครดิตเวลาคุยกับคนอื่นแต้มของคนอื่นที่เขารูดเราเคยได้ไหมถ้าไม่ได้วันนี้เปรียบเทียบเลยวันนี้ใครใช้จ่ายผ่านพยขอแค่เขาอยู่ใต้รหัสเราไม่ว่าเราจะแนะนำหรือไม่ก็ตามเราได้ด้วยฉะนั้นแต้มทุกแต้มที่เกิดขึ้นจากการกินใช้ของคนไม่รู้กี่คนหลังจากที่เราสมัครแล้วอาจจะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนนี้สัปดาห์นี้เดือนหน้าคนมันจะร้อยเรียงกันไปเรื่อยๆไหมครับการใช้คำว่าร้อยเรียงหรือต่อกันไปเรื่อยๆมันก็เหมือนว่าลูกโซ่เองฉะนั้นการที่ผมบอกว่าการที่เราจะมีผังวงกรเราเรียกลูกโซ่ได้ไหมครับลูกโซ่คืออะไรอ่ะต้องถามกลับนะเฮ้ยคุณว่าเราจะใช้ลูกโซ่แล้วคำว่าใช้ลูกโซ่ในความหมายของคุณคืออะไรแต่ในความหมายของผมคือวันนี้ผมเล่นแชร์คนที่เป็นเท้าแชร์เชิดเงินผมไปวงแชร์โดนกันทั้งวงเราเรียกโดนกันเป็นทอดๆไหมครับเราเรียกว่าโดนกันเป็นทอดๆไหมครับนั่นแหละเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หรือวันนี้ผมไปขายของให้พี่แล้วบอกว่าพี่เอาเงินมาก่อนถ้าพี่ขายได้ผมจะเอาคืนสุดท้ายพอขายไม่ได้เขาไม่คืนเงินเราเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ได้ไหมครับเพราะมันโดนกันเป็นทอดๆแต่วันนี้ผังวงกร PR เนี่ยทุกคนสมัครเป็นสมาชิกเพื่อต้องการผลประโยชน์ตอบแทนมีใครไม่ถูกจ่ายเงินบ้างครับแล้วมีใครได้เงินบ้างครับก็ได้เงินเป็นทอดๆคำว่าได้เงินเป็นทอดๆกับโดนหลอกลวงในทอดอันไหนคือแชร์ลูกโซ่ครับตามกฎหมายเลยโดนหลอกลวงเป็นทอดๆคือการแชร์ลูกโซ่แต่วันนี้คนทำ PR ได้เงินกันเป็นแต่ได้เงินเป็นทอดคือมาจากแต้มที่เกิดจากการกินใช้ไม่ได้มาจากการลงทุนของใครที่มากกว่า 4,900 บาทถูกไหมครับสมัคร 4,900 บาทคุณไม่ได้ของเลยใช่ไหมได้ไหมครับได้ทั้งสินค้าได้ทั้งประกันได้ทั้งแอปพลิเคชันจะเรียกว่าเป็นการลงทุนได้ไงครับมันคือการสมัคร
มันคือชุดสมัครมันคือแพ็กเกจสมัครแล้วคุณได้อะไรบ้างแต่ถ้าวันนี้สมัครมา 4,900 เนี่ยไม่มีอะไรเลยนี่คือการลงทุนละถูกไหมครับกินข้าว1 จานเรียกว่าลงทุนได้ไหมครับไม่ได้นะเพราะเราซื้อเราต้องการจะกินถูกไหมครับแต่วันนี้ถ้าเราเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่ล่ะเนี่ยเขาเรียกลงทุนแล้วเวลาหวยกินทำไมไม่บอกว่าเนี่ยลูกโซ่โดนเงินไปแล้วทอดลั่นเฟซบุ๊กหมดไอ้คนถูกหวยอย่างเรา14 งวดก็งวดหน้าขอหวยด้วยนะอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมครับฉะนั้นคำว่าแชร์ลูกโซ่มันอยู่ที่ว่าคุณมองเรื่องไหนฉะนั้นวันนี้ถ้าแชร์ลูกโซ่ในเพจผมถามว่าผมจะไม่ตอบว่ามันคืออะไรผมไม่ตอบว่าทำไมวันนี้ Lazada เข้ามากับเราปั๊มน้ำมันเข้ามากับเราห้างร้านค้าในห้างเข้ามากับเราก่อนที่เขาจะเข้ามาหรือก่อนที่เขาจะให้เราเนี่ยจ่ายเงินกับเขาแล้วเขาได้เงินจากลูกค้าเราไปเนี่ยเขาต้องเช็คก่อนไหมครับว่าถ้าลูกค้าซื้อผ่านเพย์จะเอาเงินให้เขาได้ยังไงถูกไหมครับแล้วเพย์จะจ่ายเงินให้เขาแบบไหนถ้าเขาไม่เมคชัวร์เขาจะทำกับเพย์ไหมครับเขาจะมาเป็นพาร์ทเนอร์กับเพย์ไหมครับฉะนั้นคำว่าแชร์ลูกโซ่หรือคำว่าผิดกฎหมายในเพย์ไม่มีแล้วไม่มีเลยสะอาดยิ่งกว่าผ้าขาวอีกแต่เราไปมองจุดดำๆที่รู้สึกว่าเหมือนสีขาวแยกขาวไหมครับผมกลมๆแค่นั้นพี่โฟกัสที่ไหนสีขาวหรือสีขาววงกลมยิ่งถ้าผมระบายไปเรื่อยๆนะพี่จะโฟกัสมากขึ้นไหมพี่คือผ้าขาวแต่พี่ไปโฟกัสสิ่งที่พี่คิดว่ามันต้องมีตำหนินะแต่ผ้าขาวๆเยอะไปหมดเลยที่พี่มองเลยว่าที่นี่สะอาดแล้วน่าทำเป็นธุรกิจที่น่าทำมากแต่เราไปมองอะไรครับการโจมตีของคนข้างนอกแล้วเขาทำอะไรเราได้ไหมเพย์ผมยังไม่เคยเห็นเขาจ่ายคอมมิชชั่นช้าแม้แต่วันเดียวหรือจ่ายไม่ตรงแม้แต่บาทเดียวแต่แชร์ลูกโซ่คือไม่จ่ายตังค์มานะถูกไหมครับแล้วเพย์ก็ไม่เคยเอาตังค่าสมัครมาจ่ายเรานะเพย์ทำเหมือนพ่อค้าคนกลางที่เมื่อเราซื้อพ่อค้าคนกลางได้กำไรไหมครับเจ้าของแบรนด์ก็ส่วนเจ้าของแบรนด์แต่พ่อค้าคนกลางเจ้าของเข้ามาขายได้กำไรไหมครับได้แต่พ่อค้าคนกลางโดยส่วนใหญ่แล้วเคยแบ่งเงินให้กับลูกค้าไหมเจ้าของแบรนด์ถ้าทำเป็นแบรนด์ตัวเองก็ให้โปรโมชั่นกับตัวแทนตัวเองถูกไหมครับแต่ลูกค้าที่ซื้อปลีกล่ะได้อะไรให้ของจบแต่เราที่เป็นลูกค้าที่ซื้อปลีกจากเพย์ได้ครับ1เลยส่วนลด2เลยได้แต้มบางคนไม่รู้ว่าแต้มมันทำอะไรต้องเอาแต้มไปแลกซื้อเราไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อแต่เราเป็นเพย์เอาแต้มมาแลกเงินแต้มที่ได้จากใครได้จากองค์กรที่เป็นทั้งของเราและของคนอื่นได้ด้วยกันและทำงานก็ทำด้วยกันเวลาได้แต้มก็ได้เหมือนกันจริงไหมครับมันต่างกันแค่ว่าแต้มของเราฝั่งซ้ายแต้มของเราฝั่งขวาแค่นั้นเองจริงไหมครับฉะนั้นวันนี้ทำเพย์ไม่ต้องไปคิดมากเลยเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่จ่ายไปก่อนเข้ามาเพย์ผมอยากให้ตัดเรื่องนึงออกเลยครับพี่บอกว่าพี่จำเป็นต้องจ่ายทุกเดือนใช่ไหมพี่มีบิล1 ล้านบาทค่าไฟพี่เป็นเจ้าของโรงงานพี่จ่ายผ่านเพย์เสีย15 บาทได้กี่แต้ม 0.1 พอยต์รวยไหมใช่ป่ะพี่เอาบินไปคุยบินมันเป็นแค่เศษเสี้ยวของเพย์ถูกไหมครับแล้วพี่เอาเรื่องเพย์บินไปคุยกันในเขาเดินเข้าเซเว่นง่ายกว่าใช่ไหมครับหมวดเพย์บินเป็นเพียงกิมมิคเล็กๆที่ทำให้คนเนี่ยได้ใช้จ่ายผ่านเพย์ง่ายขึ้นถูกไหมครับแต่วันนี้เพย์มีอะไรบ้างร้านอาหารปั๊มน้ำมันตั๋วเครื่องบินไปกลับจะไปไหนก็แล้วแต่พี่จะเติมปั๊มน้ำมันไหนก็ทั่วประเทศเลือกเอาว่าแบรนด์อะไรที่พี่ชอบแต่ปัญหาก็เกิดที่นี่ไอ้แบรนด์ที่พี่ชอบไม่มีคำถามคือแล้วมันน้ำมันเหมือนกันไหมมันน้ำมันเหมือนกันไหมครับบางคนก็มาบัตรเครดิตดีกว่าเยอะ
ดีสิก็พี่ไม่มีเงินเย็นเนี่ยไม่มีเงินเก็บเลยเอาเงินหมุนมาใช้พอหมุนไปหมุนมาหมุนดีเป็นไงครับเพิ่มวงเงินให้ฐานเงินเดือนตัวเอง30,000วงเงินแรก60,000หมุนจนดีมากเพิ่มเป็น120,000เต็มไหมครับทำไมต้องใช้เต็มอ่ะเคยถามตัวเองไหมครับหนี้บัตรเครดิตวงเงินทำไมต้องใช้เต็มคนรวยไม่อยากพกเงินสดอายกระเป๋าจะหนามากถูกไหมครับแต่พกบัตรเครดิตเพียบเพราะเขาสิ้นเดือนปุ๊บจ่ายเต็มเขาเสียดอกเบี้ยไหมครับแต่สิ่งที่เขาเสียคือค่าธรรมเนียมรายปีคุ้มไหมครับมีบัตรเครดิตได้แต้มเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมได้10,000ได้100แต่ถ้าผมรูด10,000ในพอผมได้5 ล้านเอาไหมเอายังไม่เอาเพราะพี่ยังไม่ได้แต่วันที่พี่ได้พี่จะอินมากบัตรเครดิตพี่จะหักทิ้งเลยถูกไหมครับใช้แต้มทุกแต้มที่เกิดจากการกินใช้ของคนหลายคนเราได้หมดแต่แต้มทุกแต้มที่เกิดจากบัตรเครดิตของคนหลายคนเราไม่เคยได้แล้วจะเถียงกันทำไมว่าบัตรเครดิตมันดีกว่าเพย์ออนี่เมื่อเพย์ออดีกว่าเห็นนะแล้วบัตรเครดิตทำได้ทุกคนไหมครับพี่เป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นพนักงานประจำจะทำบัตรเครดิตได้ไหมไม่ได้ต่อให้พี่มีเงินเดือน100,000พี่ก็ใช้เกิน100,000อีกอะต่อให้พี่มีเงินเดือน1,000,000ก็ใช้เกิน1,000,000ไหมแล้วสิ่งที่ใช้คือค่าใช้จ่ายของเราใช่ไหมครับไม่ขำนะเดี๋ยวได้เงินจะขำไม่ออกเพราะไม่รู้จะใช้ยังไงเหมือนผมทุกวันนี้ไม่รู้จะใช้ยังไงเป็นเด็กนะครับจะใช้เงินยังไงอ่ะสร้างอนาคตซื้อบ้านซื้อที่ไหนดีในกรุงเทพโคตรแพงเลยไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมอีกไหมถูกไหมครับซื้อรถนั่งรถไฟฟ้าดีกว่าไหมโคตรติดเลยแล้วเงินใช้ได้ดีพี่กินใช้เป็นวันผ่านไปก็ได้ตังค์อีกแล้วเนี่ยคือปัญหาผมตอนนี้อย่าถามผมนะเอามาแบ่งพี่สิถ้าผมแบ่งทีนี้ผมก็รู้ดีว่าผมจะใช้เงินยังไงคำถามคือจะคืนเงินผมยังไงล่ะถ้าผมให้หมุนใช่ไหมชั้นปัญหาของเราคือเราเนี่ยจะบอกคนให้เข้าใจพีออได้ยังไงเรื่องแรกที่ห้ามพูดเลยกับเขาคอมมิชชั่นพี่ได้เท่าไหร่พี่เอาแค่ส่วนนั้นไปคุยอย่าไปคุยว่าพี่ยังไม่ได้แบบนั้นแล้วพี่ไปคุยว่าเดี๋ยวมันต้องได้เพราะลองกลับกันถ้าเราเป็นคนที่นั่งฟังอยู่เราจะเชื่อไหมไม่เชื่อแต่เรากำลังใช้คำว่า mindset ไปใส่ให้เขาแล้วเขาต้องรู้สึกว้าวเขาไม่ว้าวหรอกว่าเขายังได้ตังค์ขนาดผมยืนพูดอย่างเงี้ยพี่ต้องได้เดือนละล้านนะพี่ก็จริงแต่เมื่อไหร่ครับทำไงล่ะแล้วคนที่เขายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรเนี่ยเขาไม่ถามนะครับเขาได้หรือยังเขาอินหรือยังแต่ถ้าพี่เปลี่ยนนะครับพี่ไปคุยว่าทำ Payor หรือใช้แอปพลิเคชัน Payor แล้วใช้จ่ายผ่านแอปเนี่ยมันคุ้มยังไงนะผมถามว่าถ้าพี่รู้ว่าวันนี้ซื้อรถมาแล้วพี่ได้ใช้คุ้มไหมที่สุดแต่ถ้าซื้อเป็นไปคุ้มไหมไม่คุ้มเพราะทางแต่ละทางไม่เหมือนกันเป็นจะขับไปทุกทางนะครับเนี่ยผมจอดในปลูกสาแหน่ที่บ้านแล้วเนี่ยกรุงเทพทางดีไหมครับไม่ดีลงหลุมปึ้งโชคแตกเปลี่ยนทิ้ง30,000เป็นไงคุ้มไหมถ้าผมขับอีซูซูในกรุงเทพเปลี่ยนทีเท่าไหร่5,000ต่างกันเลยครับฉะนั้นวันนี้เราคุยว่าคุ้มกับไม่คุ้มก็พอปกติที่เราใช้จ่ายกันอยู่แล้วโดยที่ไม่เกี่ยวกับพีออเราคุ้มไหมครับเราพยายามหาสิ่งที่คุ้มที่สุดให้กับตัวเราต่อให้มันต้องลำบากแค่ไหนถ้ามันคุ้มหาไหมเราต้องหาอยู่แล้วแต่วิพีออเขาเอาสิ่งที่คุ้มอยู่แล้วมาให้เราก็เพียงเอาสิ่งนี้ไปบอกเขาว่ามันคุ้มยังไงเติมน้ำมันปีนึงจำเท่าไหร่ครับถามเขาแล้วดูว่าส่วนลดที่ได้รับไปกี่บาทครับเรื่องบินไม่คุยนะมันไม่เกี่ยวมันเป็นเพียงกิมมิคที่ให้จ่ายได้เหมือนของแถม1 ปีบินไปไหนบ้างครับรู้ไหมครับเรทวันที่บินเท่าไหร่ครับเพราะมันมีส่วนลดให้1 ปีกินอาหารในห้างกี่ครั้งครับ
ลองดูว่าได้ส่วนลดไปกี่บาท1 ปีซื้อของเข้าบ้านผ่านโลตัสที่ส่งของง่ายถึงบ้านเนี่ยจะซื้อสักกี่ครั้งดีครับซื้ออะไรบ้างโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปที่โลตัสบิ๊กซีแมคโครเขาส่งถึงบ้านเพียงจิ้มผ่านครับลองคิดดูครับว่า1 ปีอ่ะในสิ่งที่พูดมาเนี่ยที่พี่ได้ใช้จริงเนี่ยใช้ไปแล้วกี่บาทแล้วได้ส่วนลดแล้วกี่บาทแต่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยมันก็เกือบคุ้มนะหรือมันคุ้มจริงๆนะจะดีกว่าไหมครับถ้าพี่ได้อีก1 คุ้มมีรายได้เพิ่มเติมด้วยจากการที่พี่ใช้ดีคุ้มแล้วบอกต่อก็พูดผ่านการตลาดมาฝาก3 ข้อแนะนำคนได้600ถูกไหมครับพูดง่ายๆเลยไม่ต้องไปนั่งเขียนอะไรให้เขางงตาปิ้นหมดรู้สึกงงไหมครับเวลาเราไปเขียนเขางงไหมงงไอ้วันแรกที่คนเขียนเรางงไหมโอ้โหเลขเยอะจังไม่ต้องไปพูดเยอะครับ50ซ้ายขวาหรือเท่าไหร่ไม่รู้แหละทุก50คะแนนซ้ายและขวาจ่าย500ถ้ามากกว่านั้นก็นับไปว่าทุก50ซ้ายขวาจ่าย500จะพันซ้ายขวาก็หารพันไป50หารพันเท่ากับเท่าไหร่ครับไม่รู้50หารพันเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้แต่หารแล้วเหลือเท่าไหร่คูณ500นั่นเท่ากับเงินของเราถูกไหมครับจ่ายวันนึงไม่เกิน100,000ง่ายๆวันหนึ่งจ่าย10,000ซ้าย10,000ขวาเท่ากับ100,000 บาททันทีหรือเท่ากับ200 รอบ200 ครั้งในการจ่ายต่อวันถ้ามันเกินล่ะครับจ่ายพรุ่งนี้ไงทำไมต้องจ่ายพรุ่งนี้จะได้ไม่โอเวอร์เปย์เปล่าแค่นี้ทำไมจ่ายพรุ่งนี้ได้ก็แม็กซิมัมมันเพดานแค่นี้ไงระบบมันติดรันได้ต่อข้อที่3ครับไอคนที่เราแนะนำทุกคนที่ได้600 บาทเนี่ยเขามีรายได้จากข้อเมื่อกี้ที่จ่ายเป็นรายวันเท่าไหร่รวม30 วันมาจ่ายให้เราอีกจ่ายยังไงเราต้องมีคนที่เราแนะนำแบบที่เราได้ค่าแนะนำ600เนี่ยซ้าย5 คนขวา5 คนคนเหล่านี้มีรายได้เมื่อไหร่เราได้ด้วยเช่นพี่เป็นคนแนะนำผมมีรายได้รายวันรวมกันเนี่ย10,000แต่พี่มีแบบผม10 คนพี่ก็ได้ด้วยแต่ได้ไงมันมีเงื่อนไขอยู่แค่นี้ถ้าวันนี้พี่ใช้จ่ายแค่5 พอยต์ซื้ออะไรไม่รู้แล้วแต่พี่เราไม่จะขายตรงมานั่งมาคับไปซื้อพี่กินอะไรเรื่องของพี่เลยแต่ให้ครบ5 พอยต์นะอะไรก็ได้จะเป็นเงินกี่บาทไม่รู้มันอยู่ที่พี่ซื้อตอบไม่ได้บังคับพี่ก็ไม่ได้แต่พี่ต้อง5 พอยต์นะบริษัท PR เขาจ่ายพี่ 10% ของรายได้ของคนที่พี่แนะนำมาทุกคนเลย10 คนที่ผมบอก10 คนที่พี่เขาแนะนำมาคูณ10,000คือ100,000พี่เขาใช้ไป5 พอยต์ PR คูณให้เลยทุกวันที่5ของเดือนถัดไป 10% ของ100,000คือ10,000ถามว่าเขาไปทำอะไรกับ10 คนนี้ไหมครับเนี่ยเราไม่จะขายตรงนี้แหละแต่เราไปขายตรงนี้ไงที่ปันผลประโยชน์เป็นคอมมิชชั่นคืนมาให้นี่ออกไหมครับแต่การกินใช้ของแต่ละคนไปขายตรงไหมไม่ถูกไหมครับเพราะคำว่าขายตรงคือคุณต้องบริโภคสินค้าของบริษัทนั้นๆโดยคุณต้องเป็น loyalty แปลงอย่างเดียวแต่ PR คำว่า loyalty ของ PR คือชื่อบอกอยู่แล้ว PR แต่ว่าจ่ายทุกอย่างไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องกินอันนั้นอันนี้คุณจะกินอะไรก็ได้ถูกไหมครับไม่ได้มาเหมือนบริษัทต้องซื้ออันนี้นะบริษัท U ต้องซื้ออันนี้นะบริษัท R ต้องซื้ออันนี้นะบริษัทตัว Z ต้องซื้ออันนี้เท่านั้นนะถูกไหมครับมันก็แล้วแต่คนแต่วันที่พี่เข้ามา PR มีใครบังคับให้พี่ซื้อของไปชิ้นหนึ่งไหมมีไหมครับมีใครโดนผู้นำบังคับให้ซื้อของไหมครับมีแต่เขาบอกว่ากินใช้อะไรก็ใช้ไปเถอะขอให้มันครบ5 พอยต์ก็พอแต่กลับกันครับวันนี้ถ้าพี่บอกเขาว่าให้กินใช้5 พอยต์เลือกเป็นสินค้าตัวนี้นะถามว่าผมต้องซื้อสินค้าตัวนี้12 เดือนเลยไหม12 เดือนเลยไหมครับเพราะผมต้องการแค่5 พอยต์แต่สินค้าตัวนี้ผมไม่ได้ต้องการจะกินน่ะถูกไหมครับฉันเข้าไปมาอย่ามองสินค้าที่5 หรือ 10 พอยต์ให้มองก่อนว่าเราเนี่ยใช้จริงอะไรบ้างถ้าใช้ไม่ถึงค่อยโปะด้วยสินค้าพวกนี้เสียหายไหมครับเสียหายไหมครับแต่วันนี้พี่เข้ามาเลย
ยาสีฟัน2 กล่อง5 พอยต์เสื้อ2 ตัว5 พอยต์พี่ต้องซื้อ12 เดือนเลยไหมเพราะเดือนละ5 พอยต์นี่แหละสิ่งที่พี่ไปพูดเขาเลยมองไม่ขายตรงปะต่อให้สินค้านั้นไม่ใช่ของบริษัทก็ตามเขาก็มองไม่ขายตรงเพราะพี่ไปบอกให้เขาซื้อจากเนี่ยตอนที่พี่บอกเขาว่าวันนี้คุณเข้ามากินใช้ก่อนเองที่จ่ายเป็นเงินสดไม่มีบิลเลยอะเติมน้ำมันกินเอ็มเคซูจิซิตเลอร์นู่นนี่นั่นถูกไหมครับ30 วันใช้ไปก่อน29 วันแล้วดูว่าถึง5 พอยต์10 พอยต์ไหมถ้าไม่ถึงวันที่30ค่อยดูไอ้สินค้า200-300ขาดกี่พอยต์แล้วโปะไปเสียหายไหมครับมันจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของจริงเลยแล้วเนี่ยคือเพลของจริงที่เนื้อผ้ามาแบบสีขาวเลยแต่เราชอบเอาสีไปป้ายจนมันผิดเพี้ยนเบี้ยวไปเรื่อยถูกไหมครับมันเลยเป็นที่มาของการที่ว่าพี่คุยกับใครแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่น่าทำแล้วมันจะมีคำถามปลายเปิดมาเสมอว่าต้องหากี่คนล่ะถึงได้แบบคนนั้นน่ะหรือบางคนเป็นผู้นำแล้วไปคุยกับฉันได้เดือนละแสนเธอมีสมาชิกกี่คนเคยเจอไหมว่าทำนี้เจอไหมครับเธอหามากี่คนเธอถึงได้แบบนี้เคยเจอไหมครับก็ในเมื่อ Pay All เขาบอกว่าอยากได้รายได้รายวันคุณต้องมีซ้ายคนหนึ่งขวาคนหนึ่งจริงไหมครับแค่นี้เองรายได้รายวันก็ได้ตังค์ละใครกินใช้เราได้ด้วยถูกไหมครับ Pay All เขาบอกว่าถ้าคุณอยากมีรายได้ครบทุกข้อของ Pay All ก็คือซ้าย5 คนขวา5 คนต้องหาเยอะไหมครับต้องหาเยอะไหมไม่ต้องเลยต้องหาเยอะไหมครับไม่ต้องแต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นบางคนเข้ามาบอกว่างั้นฉันอยากรวยใน Pay All ฉันต้องหาคนเยอะผมเป็นคนหนึ่งใน Pay All ที่หาคนน้อยมากแทบจะไม่หาเลยก็ได้แต่คนวิ่งเข้ามาหาเยอะมากเป็นไม่ได้อยากสมัครด้วยซ้ำไปแต่ใครวิ่งหาผมโยนให้ลูกทีมผมก่อนเพราะคอนเซ็ปต์ผมมีข้อเดียวใครเจอเราต้องโชคดีไม่ใช่ใครเจอเราแล้วเรารวยใครเจอเราเขาต้องรวยเรียกเราเป็นตัวเงินตัวทองยังไม่กลัวเลยผมถือว่าดีด้วยซ้ำไปเราทำให้เขามีเงินมีทองยิ่งเขาเจอเราแล้วเขารวยเรายิ่งแฮปปี้ถูกไหมครับเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ยอมครับเพราะเขาได้เราได้ไหมถ้าเป็นหนึ่งเขาได้เราได้ไหมไม่มั่นใจแต่ถ้าเป็นที่นี่เขาแซงเราเขารวยกว่าเราได้ไหมนั่นเป็นไงครับยอมให้เขาดีกว่าถ้าเราครบแล้วซ้าย5ขวา5พี่เคยเห็นคนที่มีสมาชิกเยอะที่สุดในบริษัทที่พี่เป็นคนแนะนำเองแล้วรวยไหมมีบริษัทไหนบ้างครับแนะนำคนที่เก่งมากและรวยมากมีไหมผมเกิดมายังไม่เคยเจอมันอาจจะมีก็ได้แต่ผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าคนคนนั้นคงไม่อยู่ทำแล้วเพราะแนะนำคนไปเยอะมากแล้วคนไม่ทำงานหรือบริษัทหนึ่งเหมือนพวกตัวแทนขายอะไรก็แล้วแต่ขายวันนึงเป็น10 ล้านเลยแต่ต้องขายทุกวันนะ2 ปีผ่านไปเขาอยู่ในธุรกิจนั้นไหมครับไม่อยู่แล้วเปลี่ยนเพราะมันจะมีธุรกิจใหม่ๆเติบโตขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าธุรกิจ Pay All ไม่มีคนมาแซงได้และก๊อปปี้ได้1,000,000%ถ้าเขาไม่มีคนอย่างฟิล์มวัฒนภูมิวันนี้หัวใจ Pay All คือฟิล์มวัฒนภูมิคนเดียวเลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ดิวผู้ประกอบการค้าหลักๆเข้ามาให้เราได้ใช้ถูกไหมครับแต่เขาไปดิวสินค้าหน้าหมู่บ้านเรามาได้ไหมบางคนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าหมู่บ้านที่ไม่มีอ่ะพี่จะใช้ยังไงอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าควรเพราะสิ่งที่ฟิล์มต้องดิวมามันคือสิ่งที่คนทั้งประเทศต้องใช้ก่อนถูกไหมครับแล้วถ้าวันนี้ฟิล์มไปดิวก๋วยเตี๋ยวหน้าหมู่บ้านน้องมาพี่ไปกินไหมบ้านน้องอยู่ยะลาจะบินไปกินนะพี่เพราะพี่ไปกินแล้วได้เงินคืนคุ้มไหมนี่อยู่กรุงเทพบ้านพี่เขาอยู่นู่น3,000คนกรุงเทพจะไปกินนะอยู่นี่แล้วนะไม่ต้องบินนะแค่ขับรถไปบ้านพี่อยู่สมุทรปราการแต่ตัวพี่อยู่รังสิตพี่จะขับไปกินไหมไม่แต่ถ้าวันนี้ดิวระดับแบรนด์ระดับประเทศมามันอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วคนไปกินไหมครับกินใช่วันนี้มันกลายเป็นข้อดีหรือข้อเสียแต่ทำไมพี่ไปพูดให้มันเป็นข้อเสียล่ะหรือเวลาเขาพูดข้อเสียมาทำไมพี่ไม่ตอบว่า
ก็ไปดีลมาสิแล้วคุณไม่กิน ถ้าคุณไม่กินคุณได้ส่วนลดคุณได้แต้มแล้วคุณก็ได้ 4% จากการที่คุณแนะนำร้านค้าที่เข้ามาใครได้ครับคนที่กินและคนที่ดิวคือใครก็คุณนั่นแหละเป็นข้อดีอ่ะถามว่าดิวยังไงมาเรียนรู้ที่บริษัทจะได้รู้ว่าดิวยังไงอย่าไปถามคนอื่นถามเจ้าหน้าที่บริษัทเวลาพูดออกไปจะได้ตรงกันหรือถ้าอยากรู้ถามผู้หนักก็ได้ระยองเนี่ยดิวมาเพียบเลยเยอะมากแม้แต่ดูดซ่วมธุรกิจดูดซ่วมเต็มยังได้ตังค์เลยอ่ะปกติซ่วมเต็มทำไมครับมีแต่เสียตังค์เฮ้ยซ่วมอะไรนี่ไปดิวดูดซ่วมมาดิวคาแคร์มาล้างรถได้ตังค์ผมว่าผมจะไปดิวร้านตัดผมแล้วแหละเพราะไม่มีใครในชีวิตนี้เตือนมาไม่ตัดผมมาอย่างน้อยก็มีเปอร์เซ็นต์หนึ่งที่ไม่ตัดอยากไว้ยาวๆแต่ทุกคนตัดหมดถูกไหมครับอะไรก็ตามที่คนเรากินใช้ทุกวันถามว่ามันจะตายจากโรคนี้ไหมผมยังไม่เคยเห็นโรงพยาบาลมันปิดทั้งโรงพยาบาลมีแต่ผุดขึ้นเพราะไม่มีคนป่วยทุกวันผมจะไม่เห็นร้านอาหารปิดในวันหยุดราชการเลยเพราะมีคนกินทุกวันผมเคยขายผักนะผมนี่ไม่เคยหยุดขายผักได้เลยเพราะมีคนต้องกินทุกวันกินช่วงกินเจนี่ไม่ต้องพูดอ่ะอย่าได้นอนเลยส่งอย่างเดียวแม่ค้าขายครีมยังได้พักเลยแต่คนขายข้าวขายผักขายน้ำได้พักไหมครับนั่นคือธุรกิจที่ควรทำที่สุดในโลกถูกไหมครับวันนี้ธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในบรรโลกเลยแล้วกันที่เรารู้จักผมไม่พูดชื่อแล้วกันนะคนไปซื้อไปกินไปใช้เยอะไหมครับเยอะไหมครับแต่ถามว่าเคยคืนผลประโยชน์ให้ลูกค้าไหมวันนี้เพย์ออฟเพิ่งเกิดมาได้ป่ะผมตีซะว่าถ้าเกิดมาตั้งแต่คอนเซ็ปต์จนถึงเนี่ย3 ปีละแต่ถ้าสตาร์ทอัพจริงๆคือ8 เดือนที่ผมอยู่เนี่ย8 เดือนบริษัทไม่ได้ใหญ่ถูกไหมครับคนทั้งประเทศไทยไม่รู้จักเลยแต่ก็ค่อยรู้จักเรื่อยๆแต่สิ่งที่เขาให้มันใหญ่มากเพราะมันคือคะแนนคืนให้กับทุกคนคะแนนที่คืนให้มันคือรายได้แล้วแต่มันต้องมีเงื่อนไขเท่านั้นเองพอครบ50ซ้าย50ขวาจ่าย500พี่ว่าคุ้มไหมคุ้มไหมครับคุ้มและเดือนหนึ่งเขาบอกพี่ใช้จ่าย5 point 10 point ชีวิตประจำวันพี่นะ5 point เนี่ยผมตีเลย550ใน PO ต่ำสุดนะ10 point ผมตีเลย1,200ใน PO คำถามชีวิตประจำวันพี่ใช้แค่นี้เหรอใช้แค่นี้ป่ะครับไม่แล้วพี่มานั่งใช้สินค้าที่พี่ไม่ได้ใช้เนี่ยนะ5 point 10 point ถูกไหมครับถ้าพี่ใช้จริงมันเกิน5 point ไหมไอสินค้าที่พี่ใช้อยู่ชีวิตประจำวันเกินไหม10 point ที่พี่ใช้เกินไหมถ้าใครบอกไม่เกินเราซื้อน้ำมันล่วงหน้าไว้3 เดือนเนี่ยเกินแล้วพี่รู้หรอว่าเดือนนี้พี่ใช้น้อยกว่าเดือนที่แล้วแต่พี่ต้องใช้เหมือนเดิมนะวิ่งทุกวันเหมือนเดิมนะอย่ามากวนกันว่าก็ผมจอดเฉยๆไม่ได้ใช้เท่าที่ผมดีลวินมอไซค์ทั่วประเทศได้จะดีลจริงถ้ามันไม่ติดสัมปทานแต่ละที่นะถามว่าวันนี้วินมอไซค์รวยไหมครับรวยกว่าพนักงานประจำอีกที่รู้หรือเปล่าเขาวิ่ง10 บาท15 บาทก็รวยกว่านะเพราะเขามีคิวที่เป็นซอยเช้าเย็นวิ่งวันกี่คนนะเคยนับไหมครับเคยถามเขาไหมว่าเขาได้เดือนละกี่บาทบางคนได้50,000บางคนได้100,000นะไม่งั้นเขาจะยอมวิ่งทำไมล่ะแต่เรามองไม่ออกเนี่ยเพราะเราไม่อยากไปขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งกับเขาดิเจ้านี้พี่ทำยอมง่ายมากสบายมากแค่ทำเรื่องเดียวบอกคนเนี่ยให้รู้ว่าคุ้มยังไงอย่าเพิ่งไปบอกเขาว่าได้เงินยังไงให้เขารู้ก่อนว่าคุ้มยังไงแล้วค่อยบอกว่ามันมีเงินอีกก้อนที่ให้คุณนะแค่คุณอัปเกรดเป็น VIP 4,900 บาทคุณได้อะไรไปบ้าง315 วันนับไปเลยและคำว่าคุ้มเนี่ยคุณไปนั่งลิสต์ออกมาว่าคุณใช้อะไรบ้าง1 ปีได้ส่วนลดไปเท่าไหร่ขาดตกบกพร่องผมว่าบวกลบไม่เกิน500 บาทแต่ถ้าพี่พูดเรื่องรายได้ที่เกิดจากการใช้ดีบอกต่อจะกลายเป็นโคตรคุ้มทันทีสุดท้ายมันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยมองเห็นไหมถ้าวันนี้เขามองไม่เห็นพี่ทำไงดีครับกดดันเขาโอ้ยมานั่งไกล2 ชั่วโมงขับมาหาคนเดียวเลยนะเป็นไงครับหายเลยนะตัวพี่จะเกิดที่ทีหลังเพราะเขาสมัครกับพี่เก่งแต่สุดท้ายเขาไม่ทำ
วันนี้ถ้าผมเลือกคุยกับคนที่สนใจมากกว่าคนที่ไม่สนใจวันนี้พี่สนใจเพลไหมครับพี่เลยนั่งอยู่ตรงเนี้ยนั่งฟังไอเด็กคนหนึ่งยืนพูดให้ฟังนั้นเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่าฟังแล้วน่าจะมีอะไรใช่บ้างถูกไหมครับแต่ถ้าพี่ไม่สนใจอ่ะเดินเข้ามาเจอผู้บริหารแล้วพี่ก็เดินออกแล้วอ๋อโอเคเจอหน้าอ๋อเจอแล้วบริษัทเป็นไงอ๋ออย่างเดียวเลยแล้วก็พูดคงนอกว่าเคยเข้ามาแล้วเฮ้ยไปมาละมีคนเคยพูดให้ฟังละแต่สิ่งเหล่านั้นคือรู้จริงไหมครับรู้จักไงแต่ไม่รู้จริงไอ้รู้จักกับผมไม่เถียงเพราะต้องรู้อยู่แล้วบริษัทอยู่ไหนยินดีด้วยที่มาแต่ขอโทษด้วยที่ไม่รู้จริงนาทีนึงถูกไหมครับเพราะคนที่รู้จริงเขาจะได้รายได้ไปแล้วอย่างน้อย500 บาทได้รายได้อย่างน้อยไปแล้ว600 บาทนั่นคือสตาร์ทอัพของชีวิตเขาแต่ชีวิตเขาจะเริ่มพาสซีฟจริงๆก็ต่อเมื่อเขาแนะนำคนได้10 คนแบ่งเป็น5 คนซ้าย5 คนขวา10 คนนี้คือคนที่ทำให้ชีวิตพี่เกษียณอายุโดยที่พี่ไม่ต้องไปขายของใครอีกต่อไปพี่รู้ไหมครับไม่รู้ว่าหรือว่าไม่เข้าใจอันไหนครับไม่รู้กับไม่เข้าใจไม่เหมือนกันนะพี่ไม่รู้ว่า10 คนที่ทำให้ชีวิตพี่เกษียณอายุตั้งนานแล้วรู้ตัวไหมรู้เมื่อไหร่ทำไมถึงทำให้พี่เกษียณอายุรู้ไหมครับสมมุติว่า10 คนเนี้ยไม่ทำเพอแต่สมัครไว้ถามว่าตำแหน่งพี่หายไหมรายได้พี่ร่วงไหมปีหน้าเขาไม่ต่ออายุบริษัทเพอยังต้องบอกคุณหาซ้าย5ขวา5อยู่ไหมแล้วเมื่อคะแนนเกิดขึ้นซ้ายขวา50 แต้มพี่ได้ตังค์ไหมครับแล้วชีวิตพี่พาสซีฟยังเพราะแต้มที่เกิดขึ้นเกิดจากพี่หรือเกิดจากคนอื่นแล้วตังค์ที่พี่ได้ใครได้พาสซีฟยังแม้ว่าจะเป็นเศษตังค์เล็กๆก็ได้พี่ก็พาสซีฟเพราะพี่ทำอะไรกินกับใช้เหมือนเดิมแค่มาจ่ายผ่านเพอแต่ทำไมพี่ไม่ทำให้10 คนเนี้ยเขาพาสซีฟกับพี่ล่ะเพราะ10 คนนี้เข้ามาทำให้พี่พาสซีฟถูกไหมครับแม้ว่าพี่จะไม่มีรายได้เป็นหลักล้านเหมือนชาวบ้านเขาก็ตามเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำถูกไหมแต่เขาทำให้พี่พาสซีฟโดยที่พี่ยังไม่ต้องมีรายได้ก็ได้ถูกไหมแต่เรามองไม่ออกเรามองแค่ว่าเขาบอกให้เราทำซิลเวอร์เว้ยพี่ทำซิลเวอร์นะแล้วไงต่อกูทำเสร็จแล้วไงต่ออ้าวจริงว่าเข้ามาวันแรกเฮ้ยซ้าย5ขวาหาไปเลยแล้วไงต่ออ่ะนี่คือโจทย์หนักกว่าเดิมนะขนาดถามเขาเนี่ยคนแนะนำยังตอบเราไม่ได้เลยอ๋อขึ้นโกทำไงอ่ะช่วยหน่อยดิไม่มีถูกไหมครับแล้วลองคิดดิถ้าเขามาถามเราตอบเขาไงวันนี้เรานั่งขำเพราะเราขำกับคนที่มาบอกเราให้เป็นซิลเวอร์พอเราเป็นปุ๊บแล้วไงต่อแต่ลองคิดดูคนที่เราแนะนำเขามาเขาถามเรากลับเราจุกนะว่ะทำไงต่อจริงไหมครับมันไม่ใช่แค่นี้ครับพี่อ๋อ